ขนมกวงเจียงจัดว่าเป็นเมนูทอดยอดฮิตในช่วงเทศกาลกินเจใครที่ชอบทานกวงเจียงไชเท้าต้องดูคลิปนี้เลยครับเพราะคลิปนี้น้าตึงจะมาแจกสูตรและวิธีทำกวงเจียงไชเท้าที่หอมนุ่มอร่อยเผ็ดพริกไทยกำลังดีพร้อมสูตรน้ำจิ้มบ๊วยหอมๆซึ่งเคี่ยวจากน้ำตาลมะพร้าวและน้ำมะขามจัดชุดเข้ากันแล้วถือว่าเป็นเมนูของทอดที่หาทานได้ยากอีกจานหนึ่งเลยทีเดียวจะทำทานเองหรือว่าทำขายคู่กับเต้าหู้ทอดเผือกทอดก็ขายดิบขายดีลูกค้าติดแน่นอนถ้าพร้อมแล้วก็ตามน้าตึงเข้าครัวไปลงมือทำกวงเจียงไชเท้ากันเลยครับน้าตึงมาดูส่วนผสมหลักๆกันก่อนครับเริ่มด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้ออะไรก็ได้100 กรัมแป้งข้าวเจ้า1ช้อนโต๊ะแป้งมัน1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย2ช้อนชาพริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะตามด้วยถั่วลิสงดิบสัก3ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ยังมีน้ำมันพืช2ช้อนชาขึ้นช่าย 3-4 ต้นพระเอกของเราครับหัวไชเท้าสัก1กิโลกรัมสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือแผ่นฟองเต้าหู้สำหรับห่อหรือที่เราเรียกกันว่าหูเมาะแบบเดียวกับที่ใช้ห่อทำหอยจ้อนั่นแหละครับเอาละครับทำความรู้จักกับฟองเต้าหู้แล้วก็ลงมือปอกไชเท้าแล้วก็ทำการสายให้เป็นเส้นได้เลยครับนี่ครับเราจะได้ไชเท้าเป็นเส้นๆแบบนี้ครับเมื่อใส่ไชเท้าเป็นเส้นจนหมดแล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณสัก2ช้อนชาแล้วก็ทำการคลุกเคล้าเบาๆให้ทั่วคลุกเคล้าแต่เบามือให้ไชเท้ากับเกลือเข้ากันดีครับสักพักเนี่ยไชเท้าก็จะเริ่มอ่อนตัวลงเราจะคลุกเคล้าแบบนี้ประมาณสัก 2-3 นาทีครับจากนั้นก็พักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงระหว่างนี้เราก็จะไปเตรียมส่วนผสมแป้งกันครับใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์100 กรัมแป้งข้าวเจ้า1ช้อนโต๊ะแป้งมัน1ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันครับแล้วก็ร่อนสัก1 ครั้งไชเท้าที่เราเค้าเกลือทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มและยุบตัวลงพร้อมกับคายน้ำออกมาแบบนี้ครับว้าว ซึ่งเราจะต้องมาบีบน้ำออกอีกนะครับวิธีการก็บีบให้น้ำออกแต่พอหมาดๆนะครับไม่ต้องบีบแรงมากนี่ครับจะเห็นว่าน้าตึงใช้แรงบีบประมาณนี้เองครับไชเท้า1กิโลกรัมเมื่อบีบน้ำออกแล้วจะเหลือเนื้อไชเท้าประมาณ600 กรัมซึ่งเราจะชั่งเอามาใช้แค่500 กรัมเท่านั้นเองครับที่เหลือก็ทิ้งไปไม่ต้องเสียดายนะ yes! นี่ครับไชเท้าที่บีบน้ำแล้วก็จะประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็เอาแป้งที่ผสมและร่อนไว้เทลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะพริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะน้ำมันพืช2ช้อนชาคลุกเคล้าเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันครับแรกๆส่วนผสมก็จะดูแห้งๆหน่อยไม่ต้องตกใจไปครับเคล้าเบาๆไปเรื่อยๆไชเท้าเขาจะคายน้ำออกมาอีกส่วนผสมก็จะค่อยๆแฉะขึ้นจากนั้นแล้วเราจะตามด้วยถั่วลิสงประมาณ3ช้อนโต๊ะซึ่งถั่วลิสงดิบเนี่ยให้เอาไปใส่ครกตำสักหน่อยนะครับตำพอหยาบๆก็จะทำให้ดูน่ากินขึ้นครับ
ตอนนี้ก็จะเห็นว่าส่วนผสมเริ่มจะเหลวขึ้นแล้วนะครับเราจะเพิ่มความหอมด้วยขึ้นช่ายซอยสัก 3-4 ต้นคลุกเคล้าต่อจนส่วนผสมเหลวพอประมาณแบบนี้ครับถึงตอนนี้อาจจะลองเอานิ้วจิ้มเพื่อชิมรสชาติให้ออกเค็มอ่อนๆพอนะครับอย่าให้เค็มมากเดี๋ยวจะไม่อร่อยน้าตึงถึงตอนนี้เราก็จะมาลงมือห่อกันนะครับตักส่วนผสมลงวางแล้วก็เกลี่ยไปตามยาวม้วนฟองเต้าหู้ไปประมาณ1 รอบครึ่งแล้วก็ตัดฟองเต้าหู้ให้ได้ความยาวที่ต้องการจากนั้นก็ใช้น้ำที่ผสมแป้งมันข้นๆทาที่ชายฟองเต้าหู้เก็บชายม้วนปิดให้เรียบร้อยครับน้ำแป้งมันเนี่ยจะช่วยให้ฟองเต้าหู้เวลานึ่งออกมาแล้วไม่หลุดดูกันอีกรอบครับเรียงกวงเจียงลงในซึ้งน้ำเดือดจัดๆแล้วยกขึ้นนึ่งได้เลยครับนึ่งด้วยไฟกลางค่อนข้างแรงเป็นเวลาประมาณ 20-25 นาทีระหว่างที่รอกวงเจียงนึ่งจนสุกเนี่ยก็มาลงมือทำน้ำจิ้มกันนะครับซึ่งส่วนประกอบของความอร่อยนี้ก็คือน้ำตาลมะพร้าว100 กรัมน้ำเปล่า120 กรัมน้ำมะขามเปียก1 ช้อนโต๊ะเนื้อลูกบ๊วยดอง 1-2 ลูกก็ใช้บ๊วยดองทั่วๆไปเนี่ยครับเอาเม็ดออกแล้วก็ยีเนื้อเขาให้ละเอียดแล้วก็จะมีถั่วลิสงคั่วป่นพริกเหลืองตำหรือจะเป็นพริกแดงก็ได้สำหรับน้ำจิ้มสูตรนี้จะตักได้ประมาณ 4-5 ถ้วยซึ่งก็เพียงพอสำหรับกวงเชียงที่เรานึ่งในครั้งนี้นะครับขั้นตอนการทำน้ำจิ้มก็ง่ายมากเลยครับตั้งกระทะเอาน้ำตาลมะพร้าว100 กรัมลงเคี่ยวใช้ไฟกลางๆพอน้ำตาลเริ่มละลายก็เติมน้ำเปล่า120 กรัมเคี่ยวต่อไปจนเดือดซึ่งใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีจากนั้นก็ลดไฟลงคนให้น้ำตาลละลายรอจนกระทั่งเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เติมน้ำมะขามลงไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะคนให้ละลายเข้ากันตามด้วยเนื้อบ๊วยดองที่เราบดไว้2 เม็ดสุดท้ายเราก็จะมาเพิ่มความข้นหนืดให้กับน้ำจิ้มด้วยแป้งเท้าผสมกับน้ำข้นๆค่อยๆรินน้ำแป้งพร้อมกับคนไปด้วยเหมือนเราทำราดหน้านั่นแหละครับส่วนใครไม่สะดวกแป้งเท้าจะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้เพียงแต่ว่าแป้งเท้าเขาจะให้ความเหนียวและใสกว่าครับสุดท้ายเราก็จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดข้นเหนียวตามที่ต้องการซึ่งก็อย่าให้ข้นไปกว่านี้นะครับเพราะว่าพอเย็นลงแล้วเนี่ยน้ำจิ้มเขาจะข้นมากกว่านี้ขึ้นไปอีกครับเรานึ่งกวงเจียงจนครบเวลาแล้วก็ยกลงพักให้เย็นจะได้กวงเจียงชายเท้าหน้าตาแบบนี้ครับพักไว้ให้กวงเจียงชายเท้าเราเย็นสนิทค่อยเอามาทอดนะครับเพราะถ้าทอดตอนยังร้อนอยู่เนี่ยมันจะเละเทะเสียทรงไม่น่าทานส่วนวิธีการทอดก็แค่ตั้งกระทะน้ำมันร้อนพอประมาณระหว่างรอน้ำมันร้อนก็หั่นกวงเจียงเป็นท่อนเฉียงๆพอน้ำมันร้อนลดไฟลงทอดด้วยไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนพลิกกลับไปกลับมาทอดให้สีเหลืองสวยผิวนอกเขาจะกรอบฟูข้างในจะนุ่มอร่อยจากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอคำจัดลงจานทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยสูตรเด็ดอร่อยฟินมากครับเมนูเนี้ยเอาไปทำขายคู่กับเผือกทอดเต้าหู้ทอดเปาะเปี๊ยะทอด
รับรองว่าเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าแน่นอนครับโดยนาตึงได้คำนวณต้นทุนและราคาขายไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นาตึงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ